7 สัญญาณอันตรายว่าคุณกำลังคบคนที่ผิดวันนี้เรามาพบกับ7 สัญญาณอันตรายที่จะเตือนคุณว่าคุณกำลังคบคนผิดนะซึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเจอคนมากมายหลากหลายแต่เรามาดูกันว่าคนไหนเนี่ยที่คุณควรตัดออกจากชีวิตไปเลยเพราะคุณกำลังคบคนผิดอยู่นะข้อที่ 1 ดีใจเมื่อเห็นคุณทุกข์บุคคลอันตรายที่คุณไม่ควรคบสังเกตจากสัญญาณแรกคือพวกเขาดีใจที่เห็นคุณเป็นทุกข์เจ็บปวด Enjoy ที่เห็นคุณในทางที่แย่ลงซึ่งนี่เป็นอีกสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังคบคนที่ผิดแสดงให้เห็นถึงความเห็นแก่ตัวและไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นคนที่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจไม่พยายามเข้าใจผู้อื่นจงไปถึงขั้นอันตรายสูงสุดคือลุกลานทำร้ายร่างกายอาจวินิจฉัยได้ว่าเขาอาจจะมีความผิดปกติทางจิตที่มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นก็ได้นะข้อที่ 2 โทษแต่คนอื่นไม่โทษตัวเองเลยหากคุณเจอเพื่อนที่หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบหรือพวกเขาโยนความผิดให้กับสิ่งที่ผิดพลาดพฤติกรรมที่หลีกเลี่ยงและขาดความรับผิดชอบนี้เป็นสัญญาณทั่วไปของบุคคลที่เห็นแก่ตัวลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณทำพลาดบางทีคุณอาจจะทำงานพลาดโดยประมาทคุณรู้สึกสำนึกผิดเขินอายขอโทษที่ทำพังและรับผิดชอบความผิดพลาดนั้นแล้วแต่คนที่ไม่น่าคบกลับทำตรงกันข้ามเมื่อพวกเขาทำอะไรผิดเขาจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบนั้นๆในใจอาจจะทำอะไรไม่ถูกทั้งที่ตัวเองเป็นฝ่ายผิดและโยนความผิดให้คนอื่นได้อย่างง่ายดายเพื่อให้ไม่รู้สึกผิดไม่รู้สึกเขินอายหรือขอโทษไม่สำนึกผิดหรือไม่ขอโทษผู้ที่ได้รับผลกระทบในความผิดพลาดของพวกเขาแต่กลับแสดงบทเล่นเป็นเหยื่อแทนพวกเขาจะทำเหมือนคนอื่นทำกับพวกเขาและหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิงข้อที่ 3 ทารุณกรรมสัตว์หมาแมวนกเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ารักมีทั้งคนชอบและก็คนไม่ชอบแล้วคุณจะดูยังไงล่ะว่าใครคือบุคคลที่อันตรายไม่น่าคบดูจากที่เขามีพฤติกรรมทำร้ายสัตว์หรือทารุณกรรมสัตว์ทำไมถึงรังแกสัตว์เพราะสัตว์ก็คล้ายๆกับคนนั่นแหละครับมีจิตใจมีสายสัมพันธ์ที่เชื่อมถึงกันได้ลองนึกถึงเวลาที่คุณเหนื่อยดูสิเจ้าหมาก็อาจจะเดินมาอ้อนคุณหรือกระโดดไปมาเมื่อรู้สึกสนุกที่ได้ร่วมกิจกรรมกับคุณแต่สัตว์พวกเนี้ยพูดไม่ได้ครับพวกเขาจึงเลือกรังแกสัตว์แทนคุณต้องพยายามสังเกตดีๆแต่อย่าไปเหมารวมว่าคนไม่ชอบสัตว์คือคนเลวหมดนะครับบางคนคิดว่าการทำร้ายสัตว์เนี่ยมันอาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับการบ่งบอกว่าเขาคือคนที่ไม่น่าคบแต่คุณลองคิดดูนะว่ารังแกสัตว์อาจจะแสดงถึงจิตใจภายในที่เขาไม่มีความกรุณาเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกหรือเห็นอกเห็นใจผู้อื่นแม้กระทั่งสัตว์แต่ก็ยังมีอีกหลายปัจจัยที่สังเกตได้เช่นกันนะครับข้อที่ 4 เอาดีเข้าตัว Dark Side คือกลุ่มพฤติกรรมนิสัยด้านมืดโดยประกอบไปด้วย3ลักษณะคือพวกหลงตัวเองไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเห็นแก่ตัว 2. คนเจ้าเล่ห์ขี้ประจบมีเหลี่ยมและขาดความเห็นใจผู้อื่น 3. ขาดความสำนึกผิดซึ่งลักษณะที่กล่าวมาจุดประสงค์เพื่อตัวเองล้วนๆและพวกเขาเลือกที่จะโกหกตัวเองว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่ผิดการโกหกเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณโกหกไปเพื่ออะไรเช่นคุณต้องโกหกแม่เพื่อให้พวกเขาสบายใจบางเรื่องแต่สำหรับบุคคลอันตรายอย่างพวกเขาจะโกหกเพื่อให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุดแม้กระทั่งการหลอกหรือหลงตัวเองว่าสิ่งที่ทำนั้นถูกต้องพวกเขาจะมีสิทธิ์พูดยังไงก็ได้ซึ่งค่อนข้างเบนไปทางโรคจิตข้อที่ 5 พยายามทำให้คุณดูโง่คุณเคยมีเพื่อนที่ทำให้คุณรู้สึกโง่ไหมครับมีความแตกต่างกันมากระหว่างการถูกบอกว่าคุณโง่และรู้สึกโง่ด้วยการเปรียบเทียบสมมุติว่าคุณมีเพื่อนที่ฉลาดมากๆบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกโง่โดยจากเรื่องตลกที่คุณไม่ค่อยเข้าใจไม่เก็ตในสิ่งที่เขาพูดซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกโง่ไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าการที่คนฉลาดพูดให้เราดูงี่เง่าเช่นคุณกำลังคุยกับเพื่อนที่ฉลาดมากๆเขาพูดถึงเรื่องที่คุณไม่ค่อยเข้าใจซึ่งก็มีเพื่อนหลายๆคนที่ฟังนั้นเข้าใจกว่าคุณมันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเล็กลงและนั่นก็คือสัญญาณของคนที่ไม่น่าคบเพื่อนที่ดีเนี่ยคือคนที่พยายามเซฟความรู้สึกของคุณพวกเขาจะพูดในเชิงแนะนำไม่ให้คุณรู้สึกด้อยค่าดังนั้นควรเว้นระยะห่างกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าหรือตัวเล็กลงข้อที่ 6 สนใจแต่ตัวเองสนใจแต่ตัวเองโดยไม่มีการนึกถึงคนอื่น
เป็นสัญญาณที่สำคัญอีกประการหนึ่งของ Dark Tide ซึ่งเกี่ยวข้องกับความลุ่มหลงตัวเองในระดับสูงสุดดังนั้นพวกเขาจึงเต็มใจทำทุกอย่างเพื่อสร้างชีวิตของตนเองพวกเขาพยายามสร้างเส้นทางของตัวเองโดยไม่นึกถึงคนรอบข้างว่าจะดีจะเลวยังไงอย่าคาดหวังให้คนเหล่านี้ช่วยเหลือคุณหากคุณไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับพวกเขานั่นเป็นสาเหตุที่คนที่ไม่น่าคบมีเวลาน้อยนิดในการคิดถึงเรื่องเพื่อนหรือครอบครัวของพวกเขาเป็นเหตุผลที่คนอันตรายมักจะเหยียบย่ำผู้อื่นเพื่อสนองความต้องการของตนเองตราบเท่าที่พวกเขาได้รับสิ่งที่ต้องการข้อที่ 7 คำเตือนจากคนรอบข้างคุณเคยถูกเตือนจากคนรอบข้างหรือเพื่อนสนิทไหมครับว่าเพื่อนสนิทคนเนี้ยไม่โอเคนะอาจจะไม่ค่อยเชื่อเพราะสิ่งที่เห็นเนี่ยมันต่างจากที่เพื่อนบอกบ่อยครั้งที่คนอันตรายมักจะเข้าหาโดยการเสแสร้งว่าเป็นคนดีเป็นเหยื่อและในที่สุดก็แทงข้างหลังคุณซึ่งเราก็เห็นตามข่าวดังๆมานักต่อนักก่อนคุณจะคบค้าสมาคมกับใครบางทีการได้ฟังรีวิวถึงคนที่เราจะทำความรู้จักจากเพื่อนรอบข้างก็ถือว่าเป็นการสแกนอีกชั้นหนึ่งแต่เพื่อนที่คุณฟังรีวิวนั้นคุณจะต้องแน่ใจว่าเขาไม่ได้มีอคติกับคุณหรือต้องสนิทกันมากๆหัวอกเดียวกันเลยแหละเพราะการฟังเรื่องของคนอื่นจากมุมมองของพวกเขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยไปซะทั้งหมดดังนั้นควรฟังหูไว้หูบวกกับวิจารณญาณในการตัดสินคนอีกด้วยและนี่ก็คือ7สัญญาณอันตรายที่ว่าคุณกำลังคบคนผิดบางสัญญาณเนี่ยอาจจะนำไปใช้ได้ในบางคนบางสถานการณ์หรือบางกลุ่มบุคคลนั้นๆนะครับเพราะว่าแต่ละสัญญาณเนี่ยใช่ว่าจะเข้ากับทุกคนหมดนะครับถ้าเพื่อนคุณบางคนตรงกับบางสัญญาณคุณก็อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนใครว่าคนนั้นเป็นคนไม่ดี